หลักสูตรการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมหลักสูตรที่เน้นพัฒนาสู่ความยั่งยืนโดยการเรียนรู้ในระบบนิเวศที่หลากหลายและการลงมือทำจริงประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์เข้ากับสิ่งแวดล้อมอย่างสร้างสรรค์จึงตอบโจทย์สมดุลของทุกชีวิตพัฒนาสู่การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนสาขาวิชาการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะคะจะมีการเรียนการสอนทั้งในรายวิชานิเวศวิทยาการจัดการทรัพยากรและการบำบัดมลพิษในด้านต่างๆนะคะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหามลพิษที่เกิดขึ้นหรือการใช้ทรัพยากรของมนุษย์ที่มากจนเกินไปนะคะด้วยที่ตั้งของมหาวิทยาลัยนะคะที่มีความโดดเด่นนะคะซึ่งจะประกอบด้วยระบบนิเวศที่มีความหลากหลายและอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรนะคะไม่ว่าจะเป็นชายหาดหรือว่าระบบนิเวศป่าชายหาดนะคะก็จะทำให้ห้องเรียนของเราเนี่ยมีความพิเศษกว่าที่อื่นๆนะคะเราเรียกห้องเรียนนี้ว่าห้องเรียนธรรมชาติค่ะซึ่งนักศึกษาเนี่ยก็จะได้รับการเรียนรู้จากห้องเรียนธรรมชาติโดยการลงมือปฏิบัติจริงโดยอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยจะมุ่งเน้นที่จะส่งเสริมหรือว่าถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติเพื่อให้นักศึกษานะคะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ประกอบในอาชีพในอนาคตค่ะในปัจจุบันนะคะเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวเรานะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการใช้ทรัพยากรที่มากจนเกินไปการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการหรือแม้แต่กระทั่งปัญหาทางด้านมลพิษซึ่งสาขาวิชานะคะเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถทางด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะใช้ในการแก้ไขปัญหาในอนาคตเพื่อที่จะนำความรู้ที่ตัวเองได้ร่ำเรียนมานี่นะคะลงไปช่วยเหลือชุมชนแล้วก็แก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพค่ะหากน้องนักศึกษาคนใดนะคะมีความสนใจงานทางด้านสิ่งแวดล้อมก็อยากให้มาร่วมรักโลกด้วยกันกับสาขาวิชาการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ